อัปเดตล่าสุดวันที่ 6 ตุลาคม 2568 อิทธิพลของพายุแมทโมส่งผลให้ร่องมรสุมและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยหย่อมความกดอากาศต่ำจะปกคลุมบริเวณประเทศไทยและมีแนวปะทะอากาศมีมวลอากาศเย็นปะทะกับความร้อนชื้นมีฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นในระยะนี้สภาพอากาศของประเทศไทยจะเป็นเช่นไรติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะแมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจและหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบพลาดไม่ได้กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมดเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าวขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะพายุโซนร้อนมัดโมได้เคลื่อนขึ้นฝั่งและอ่อนกำลังลงเป็นดีเพรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในวันนี้วันที่ 6 ตุลาคมบริเวณภาคเหนือของไทยและภาคตะวันออกเฉียงเหนือใกล้กับสปป.ลาวจะมีฝนได้เล็กน้อยในช่วงบ่ายจนถึงค่ำส่วนภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีจนถึงนราธิวาสมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และลมตะวันตกเฉียงเหนือจะพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยคือภาคใต้ฝนจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายจนถึงค่ำตั้งแต่ช่วงดึกไปจนถึงช่วงเช้าบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนยังมีโอกาสเกิดฝนในช่วงรอยต่อระหว่างวันที่ 6 ไปจนถึงเช้าวันที่ 7 ตุลาคมจากร่องมรสุมที่ปกคลุมบริเวณดังกล่าวประกอบกับใกล้กับขอบของพายุแมทโมที่เคลื่อนขึ้นสู่บริเวณประเทศเวียดนามและสปป.ลาวในช่วงวันที่ 7 ไปจนถึงวันที่ 8 ตุลาคมยังมีโอกาสเกิดฝนในช่วงบ่ายจนถึงค่ำความชื้นที่ได้จากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และความชื้นจากพายุแมทโมตั้งแต่วันที่ 9 ตุลาคมเป็นต้นไปมีแนวโน้มว่าปริมาณฝนจะเริ่มลดน้อยลงแต่ยังมีโอกาสเกิดฝนได้เล็กน้อยจนถึงประมาณวันที่ 20 ตุลาคมซึ่งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีฝนลดลงร่องมรสุมจะเคลื่อนลงมาปกคลุมที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนส่วนพายุที่ก่อตัวบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้เมื่อเจอกับมวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนทำให้ร่องมรสุมพาดผ่านประเทศไทยและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ระหว่างวันที่ 15 ไปจนถึง 20 ตุลาคมค่ะลักษณะอากาศทั่วไปในแต่ละภาคในวันนี้ปริมาณฝนเริ่มลดน้อยลงจะมีอากาศเย็นในช่วงเช้าด้วยค่ะบริเวณภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองประมาณ130ของพื้นที่ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 21-25 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 34-36 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณ140ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่หนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมและมุกดาหารอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-25 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 32-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองประมาณ130ของพื้นที่ได้แก่จังหวัดกาญจนบุรีนครสวรรค์สระบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงครามอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-25 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 33-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองประมาณ160ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่นครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 25-26 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 32-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง130ของพื้นที่ส่วนใหญ่จะตกในจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-25 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 32-36 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองประมาณ130ของพื้นที่
ส่วนใหญ่จะตกในจังหวัดระนองพังงาตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 32-34 องศาเซลเซียสตั้งแต่พังงาขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรตั้งแต่ภูเก็ตลงไปมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณ140ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-26 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 30-32 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระหว่างวันที่ 6 ไปจนถึง 8 ตุลาคมปริมาณฝนยังคงตกต่อเนื่องบางแห่งจะมีฝนตกหนักส่วนบางแห่งจะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมอาจมีลมพัดแรงจากลมตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณภาคใต้ยังมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมโอกาสเกิดฝนยังเกิดขึ้นได้เป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางช่วงวันที่ 6 ถึง 8 ตุลาคมเหนืออีสานยังมีฝนอยู่ที่ประมาณ60-70 ของพื้นที่ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ทั้งสองฝั่งมีโอกาสเกิดฝนได้เป็นฝนเพียง40-60 ของพื้นที่ตั้งแต่วันที่ 9 ตุลาคมเป็นต้นไปมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดต่ำลงภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันจะมีฝนเพิ่มขึ้นเป็น60-70 ของพื้นที่ตั้งแต่วันที่ 9 ตุลาคมเป็นต้นไปค่ะอัปเดตกลุ่มเมฆฝนในช่วงเช้าวันนี้ 0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าเริ่มมีมวลอากาศเย็นไอโซบาที่ 1012 เป็นมวลอากาศเย็นจากขั้วโลกเหนือแผ่ลงมาปกคลุมจนถึงภาคตะวันออกเลยค่ะริมความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนี้จะทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดอ่อนกำลังลงประกอบกับรัศมีหรือรอบนอกขอบของพายุจะมีฝนได้เพียงเล็กน้อยบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในช่วง 0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าจังหวัดหนองคายอำเภอรัตนวาปีอำเภอเฝ้าไร่และพลพิสัยจังหวัดหนองคายจะมีฝนตกหนักบางแห่งจังหวัดบึงกาฬจะมีฝนตกหนักตั้งแต่อำเภอเมืองบึงกาฬปากคาดโซ่พิสัยพรเจริญศรีวิไลบุงคล้าส่วนเซกาบึงโขงหลงจะเป็นฝนเล็กน้อยจังหวัดนครพนมมีฝนที่นาว่าศรีสงครามโพนสวรรค์ท่าอุเทนอำเภอเมืองนครพนมปราปากวังยางเรนูนครส่วนที่นาแกและธาตุพนมมีฝนน้อยลงบริเวณภาคเหนือมีฝนได้เพียงเล็กน้อยในจังหวัดน่านฝั่งตะวันออกของจังหวัดน่านใกล้กับสปป.ลาวอำเภอเฉลิมพระเกียรติบ่อเกลือแม่จริมจังหวัดแพร่มีฝนเล็กน้อยที่อำเภอเมืองแพร่อำเภอร้องกวางพื้นที่อื่นๆของภาคเหนือท้องฟ้าโปร่งในช่วงเช้าค่ะส่วนภาคกลางภาคตะวันออกมีเมฆครึ้มเท่านั้นค่ะภาคกลางตอนบนอาจมีฝนที่จังหวัดอุทัยธานีอำเภอลานสักอำเภอบ้านไร่อำเภอห้วยคดค่ะส่วนจังหวัดกาญจนบุรีจะมีฝนที่สังขบุรีภาคตะวันออกมีเมฆครึ้มมีฝนโปรยได้เล็กน้อยที่คลองหาดจังหวัดสระแก้วโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีปลวกแดงจังหวัดระยองพื้นที่อื่นๆเป็นเมฆครึ้มค่ะภาคใต้ช่วง 0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าพบกลุ่มฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานีตั้งแต่เกาะสมุยอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีชัยยาวิภาวดีบ้านตาขุนอำเภอพนมเคียนซาบ้านนาเดิมบ้านนาสารพระแสงเวียงสะอำเภอพุนพินสุราษฎร์ธานีกาญจนดิษฐ์ดอนสักจังหวัดนครศรีธรรมราชจะมีฝนตั้งแต่ขนอมสิชนท่าสาราอำเภอนพิตามพิปูนถ้ำพันราจะมีฝนตกหนักบางแห่งและมีฝนฟ้าคะนองในจังหวัดนครศรีธรรมราชตอนบนส่วนจังหวัดพังงาจะมีฝนตั้งแต่กุระบุรีตะกัวป่าอำเภอเมืองพังงาทับบุตรภาคใต้ตอนล่าง 0 นาฬิกาจะมีฝนได้เพียงเล็กน้อยจังหวัดสงขลาได้แก่อำเภอกระแสสินอำเภอหาดใหญ่จังหวัดปัตตานีมีฝนบางเบาอยู่ที่อำเภอมายอปานาเระยะริงจังหวัดนราธิวาสจะมีฝนที่สุไหงโกลกสุไหงปาดีอำเภอแว้งสุขีรินยะลาจะมีฝนที่เบตงทานโตและบันนังสตาค่ะพายุแมทโมเช้าวันนี้ได้อ่อนกำลังลงเป็นดีเพรสชันบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนเคลื่อนตัวผ่านบริเวณประเทศเวียดนามสปป.ลาวตอนบนและเข้าสู่เมียนมาบริเวณประเทศไทยในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้จากอิทธิพลของพายุแมทโมคือรอบนอกขอบของพายุจะทำให้เกิดฝนตกที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคเหนือตอนบนเป็นฝนเล็กน้อย
ในระยะนี้เมื่อพายุเคลื่อนขึ้นฝั่งมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณตอนบนของประเทศเวียดนามทำให้บริเวณประเทศเวียดนามมีฝนตกได้เท่านั้นจากพายุลูกนี้ค่ะพายุจะอ่อนกำลังลงทำให้บริเวณประเทศไทยมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมเป็นอากาศหนักจมตัวความชื้นจะเริ่มลดน้อยลงในวันที่ 6 ฝนอาจตกได้เพียงบางพื้นที่ค่ะการก่อตัวของพายุลูกใหม่บริเวณฝั่งตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกยังคงมีการก่อตัวอย่างต่อเนื่องและคาดว่าในช่วงหลังกลางเดือนตุลาคมจะมีพายุลูกใหม่เคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้แต่เมื่อเจอกับมวลอากาศเย็นอาจอ่อนกำลังลงก่อนเคลื่อนขึ้นฝั่งค่ะช่วงเช้าวันนี้วันที่ 6 ตุลาคม 2568 บริเวณภาคเหนือเริ่มมีมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1012 พาดผ่านอยู่ที่เชียงรายน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์ความชื้นจะลดลงอากาศจะจมตัวมีอากาศเย็นมีลมพัดแรงบริเวณภาคเหนือช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะเหลือฝนได้เล็กน้อยด้านหน้าเทือกเขาคือจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากส่วนฝั่งตะวันออกในจังหวัดน่านจะมีฝนได้เพียงบางเบาด้านหน้าของพายุได้แก่อำเภอทุ่งช้างบ่อเกลือเชียงกลางอำเภอปัวท่าวังผาเฉลิมพระเกียรติฝนจะตกอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยเท่านั้นจนถึงอำเภอเวียงสาอำเภอเมืองน่านภูเพียงแม่จริมส่วนสปป.ลาวจะมีฝนตกหนักที่แขวงไซยบุรีโพนฮงภาคเหนือของไทยด้านหน้าเทือกเขาจังหวัดแม่ฮ่องสอนจะมีฝนที่แม่เสรียงศพเมยจังหวัดเชียงใหม่อำเภออมก๋อยกำแพงเพชรช่วงเย็นจนถึงค่ำจะมีฝนที่พรานกระต่ายอำเภอเมืองโกสัมพีนครเป็นฝนบางเบาลานกระบือไซงามจังหวัดพิจิตรจะมีฝนที่อำเภอเมืองพิจิตรตะพานหินทับเคราะห์วังทรายพูนสากเหล็กบึงนารางโพทะเลเป็นฝนเล็กน้อยค่ะช่วงประมาณ 20 นาฬิกาอาจมีฝนตกหนักในจังหวัดกำแพงเพชรอำเภอเมืองคลองขลุงขานุวรลักษณ์สระบุรีบึงสามัคคีไซงามไซทองวัฒนาจังหวัดพิจิตรตะพานหินทับเคราะห์บึงนารางยังคงมีฝนจนถึงประมาณ 20 นาฬิกาส่วนจังหวัดพิษณุโลกจะมีฝนที่เนินมะปรางบางกระทุ่มจังหวัดเพชรบูรณ์ช่วงเย็นจนถึงค่ำจะมีฝนที่เพียงบางเบาที่ลมสักอำเภอเมืองเขาค้อช่วงค่ำคืนประมาณ 20 นาฬิกาเป็นต้นไปบริเวณภาคเหนือฝั่งตะวันออกคือจังหวัดเพชรบูรณ์ฝนจะลดลงค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงเช้ามีฝนเกิดขึ้นที่ศรีสงครามนาว่าท่าอุเทนอำเภอเมืองนครพนมปราปากวังยางนาแกเรนูนครจังหวัดสกลนครวานอนนิวาสอากาศอำนวยมีฝนได้เล็กน้อยค่ะช่วงสายปริมาณฝนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะลดลงความกดอากาศต่ำจากความร้อนจะปกคลุมในช่วงกลางวันส่วนช่วงเช้าจะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงเย็นจะมีฝนเกิดขึ้นในจังหวัดบึงกาฬอำเภอเมืองบึงกาฬปากคาดโซ่พิสัยพรเจริญเซกาบุงคล้าบึงโขงหลงจังหวัดหนองคายอำเภอเมืองหนองคายโพนพิสัยรัตนวาปีเฝ้าไร่จะมีฝนโปรยช่วงประมาณ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปจังหวัดนครพนมสกลนครมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีจะมีฝนเกิดขึ้นเพียงเล็กน้อยอำนาจเจริญชานุมานปทุมราชวงศาอำเภอเมืองอำนาจเจริญหัวตะพานอำเภอพนาจังหวัดอุบลราชธานีพิบูลมังสาหารเดชอุดมนาจรวยบุญทริกสิรินธรฝนจะตกเพียงเล็กน้อยค่ะศรีสะเกษอำเภอเมืองศรีสะเกษยางชุมน้อยกันทราลมพายุไพรบึงเบญจรักษ์ฝนตกได้เพียงเล็กน้อยในช่วงประมาณ 18 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาหลังจากนั้นประมาณ 21 นาฬิกาเป็นต้นไปจังหวัดอำนาจเจริญอุบลราชธานีอาจมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะที่บุญทริกและสิรินธรค่ะช่วงบ่ายของวันที่ 6 ตุลาคมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนบางเบาส่วนช่วงดึกอาจมีฝนเกิดขึ้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนคือบึงกาฬหนองคายสกลนครและนครพนมค่ะภาคกลางภาคตะวันออกช่วงเช้าวันนี้ปริมาณฝนค่อนข้างน้อยค่ะมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1012 เป็นอากาศแห้งอากาศหนักได้แผ่ลงมาปกคลุมจนถึงภาคตะวันออกเลยค่ะอากาศจะเริ่มเย็นในช่วงเช้าและความชื้นเริ่มลดน้อยลงช่วงบ่ายจะมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมบริเวณภาคกลางด้านหน้าเทือกเขามีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยที่จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีทองผาภูมิสังขบุรีไซโยกราชบุรีอำเภอเมืองสวนพึ่งปากท่อบ้านคา 16 นาฬิกาจะมีฝนที่กรุงเทพมหานครสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามนครปฐมพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรี
และสิงห์บุรีค่ะเป็นฝนเล็กน้อยในวันที่ 6 ตุลาคมค่ะภาคตะวันออกช่วงเช้าประมาณ 5 นาฬิกามีฝนโปรยเกิดขึ้นในจังหวัดจันทบุรีใกล้กับแนวชายฝั่งอำเภอเมืองอำเภอแหลมสิงห์อำเภอขลุงจังหวัดตราดอำเภอแหลมงอบอำเภอเมืองตราดเกาะช้างคลองใหญ่ช่วงสายไปจนถึงช่วงบ่ายมีฝนน้อยลงประมาณ 14 นาฬิกาจะมีฝนเข้าปกคลุมในจังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอแปลงยาวสนามชัยเขตท่าตะเกียบจังหวัดชลบุรีบ่อทองหนองใหญ่ระยองจะมีฝนที่วังจันทร์เขาชะเมาอำเภอแกลงบ้านค่ายอำเภอเมืองระยองจังหวัดจันทบุรีโป่งน้ำร้อนสอยดาวแก่งหางแมวนายายอามท่าใหม่มีฝนได้เล็กน้อยช่วง 14 นาฬิกาจังหวัดตราดบ่อไร่เขาสมิงอำเภอเมืองตราดจังหวัดสระแก้วคลองหาดเขาชะกันวังน้ำเย็นวังสมบูรณ์จังหวัดฉะเชิงเทราพนมสารคามสนามชัยเขตท่าตะเกียบช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำจะมีฝนตอนบนของภาคตะวันออกด้านหน้าเทือกเขาคือนครนายกปราจีนบุรีค่ะบริเวณภาคใต้เช้าวันนี้ฝนค่อนข้างน้อยอากาศจมตัวมีมวลอากาศเย็นจากซีกโลกใต้แผ่ขึ้นมาปกคลุมปะทะกับมวลอากาศเย็นจากซีกโลกเหนือด้วยค่ะความชื้นจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายมีฝนฟ้าคะนองฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าจังหวัดเพชรบุรีประมาณ 14 นาฬิกาเป็นต้นไปหนองย่าปร่องแก่งกระจานชะอำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หัวหินปราณบุรี300ยอดกุยบุรีอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ทับสแกจังหวัดชุมพรมีฝนโปรยจังหวัดสุราษฎร์ธานีบ้านนาสารพระแสงเวียงสะจังหวัดนครศรีธรรมราชฉวางถ้ำพนาราทุ่งใหญ่ลานสกาพรหมคีรีนพิตำอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชปากพนังเชียนใหญ่หัวไซชะอวดเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์ร่อนพิบูลจังหวัดสงขลาจะมีฝนที่ควรเนียงรัตภูมิบางกล่ำหาดใหญ่คลองหอยโข่งจังหวัดพัทลุงจะมีฝนที่เขาชัยสนบางแก้วปากพยูนตะโหมดกงหลาสงขลาจะมีฝนตกใกล้กับแนวชายฝั่งนาหม่อมอำเภอเมืองสงขลาจะนะเทพาส่วนที่อำเภอสะบ้าย้อยนาทวีจะมีฝนเล็กน้อยจังหวัดยะลามีฝนได้บางเบาที่อำเภอเมืองอำเภอรามันจังหวัดนราธิวาสอาจมีฝนตกหนักที่ปากใบสุไหงโกลกสุไหงปาดีอำเภอแว้งสุขิรินทร์จะแนะระแงะศรีสาครหรือเสาะอำเภอเมืองนราธิวาสยี่งอบาเจาะค่ะวันที่ 7 ตุลาคมเป็นต้นไปคาดว่าในช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะเหลือฝนเล็กน้อยและมีความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนในช่วงบ่ายจนถึงค่ำและช่วงดึกจนถึงช่วงเช้าอีกเล็กน้อยค่ะฝนเริ่มบางเบาลงเพราะมีมวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงบ่ายจนถึงค่ำของวันที่ 6 ไปจนถึง 8 ตุลาคมมีโอกาสเกิดฝนได้เล็กน้อยที่เหนืออีสานกลางตะวันออกส่วนภาคใต้เริ่มมีสัญญาณฝนเพิ่มในวันที่ 9 ตุลาคมมีลมฝ่ายตะวันออกพัดเข้าปกคลุมประกอบกับลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมภาคใต้ด้วยหย่อมความกดอากาศต่ำจะมีการก่อตัวและเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้เมื่อเจอกับมวลอากาศเย็นหย่อมความกดอากาศต่ำจะอ่อนกำลังลงประเทศไทยจะมีร่องมรสุมกลับมาพาดผ่านแต่เป็นร่องมรสุมที่มีกำลังอ่อนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่นำพาความชื้นมาสะสมทำให้เกิดฝนได้อีกครั้งช่วงประมาณวันที่ 13 ไปจนถึงประมาณ 20 ตุลาคมแต่เป็นฝนเล็กน้อยได้เท่านั้นและมวลอากาศเย็นจะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมในช่วงเช้าเกือบทุกวันเลยค่ะแมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าววันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ